กุ้งจะใหม่เด้อร้านเลยนะครับ
ทำหน้าหล่อด้วยนะนิดหน่อยได้เสร็จนะครับ
เดี๋ยวกล้องเขาแตกอ่ะเดี๋ยวกล้องเขาแตกอ่ะ